ระราชวังทุลการเป็นหนึ่งในพระราชวังหลวงที่สวยงามและมีบรรยากาศสบายๆที่สุดแห่งหนึ่งของสวีเดนครับตั้งอยู่ติดริมทะเลชายฝั่งทะเลบอลติกทางตอนใต้ของสต็อกโฮล์มใกล้เมืองโทรซาตัวพระราชวังหลักเป็นอาคาร3ชั้นที่มีความเรียบหรูคลาสสิกทาด้วยสีขาวนวลตัดเส้นสายขอบหน้าต่างด้วยสีแดงสไตล์อังกฤษทำให้ดูสว่างและสดใสจุดเด่นของผังอาคารที่โอบล้อมเป็นตัวยูเปิดหน้าบ้านหรือลานกว้างหันหน้าออกสู่ทะเลโดยตรงทำให้เวลาเราไปยืนที่สนามหญ้าหน้าวังจะได้กลิ่นอายลมทะเลพัดผ่านตลอดเวลารอบๆลายล้อมด้วยสวนแอปเปิลและแนวต้นลินเดนที่ร่มรื่นเหมาะกับการนั่งปิกนิกมากครับในวันฟ้าเปิดของฤดูร้อนที่สวีเดนนี่คือเส้นทางเดินชมทัศนียภาพภายนอกของพระราชวังทุลการที่จะพาคุณค่อยๆซึมซับความงามของธรรมชาติและสถาปัตยกรรมครับทันทีที่ก้าวเท้าออกจากรถสิ่งแรกที่ต้อนรับคุณไม่ใช่สิ่งก่อสร้างแต่เป็นความเงียบสงบและกลิ่นอายของธรรมชาติลานจอดรถที่นี่ถูกโอบล้อมด้วยแนวป่าโปร่งและทุ่งหญ้าเขียวขจีอากาศรอบตัวสดชื่นจนคุณอยากสูดลมหายใจเข้าลึกๆทางเดินผสมหินกรวดเม็ดเล็กๆส่งเสียงแกรกๆเบาๆใต้ฝ่าเท้า
นำทางคุณมุ่งหน้าไปยังตัวพระราชวังเมื่อเดินต่อมาคุณจะเข้าสู่เขตแนวดอกไม้ที่ปลูกเรียงรายอย่างเป็นระเบียบกิ่งก้านของพวกมันแผ่ขยายเข้าหากันจนกลายเป็นกำแพงต้นไม้ธรรมชาติคอยให้ร่มเงาที่ร่มรื่นท่ามกลางแสงแดดจัดของฤดูร้อนเมื่อพ้นจากร่มของแนวต้นไม้ภาพของตัวพระราชวังหลักสีขาวนวลจะค่อยๆปรากฏแก่สายตาทางเดินจะพาคุณอ้อมจากด้านข้างผ่านตัวอาคารที่ทาด้วยสีสว่างสะอาดตาตัดขอบหน้าต่างด้วยสีแดงอังกฤษอย่างคมชัดและเมื่อคุณเดินอ้อมมาถึงลานกว้างด้านหน้าที่เปิดโล่งเป็นรูปตัวยูคุณจะต้องหยุดมองด้วยความทึ่งจากลานหน้าวังมีทางเดินเท้ากรวดสีขาวทอดยาวตรงดิ่งมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งยิ่งคุณเดินเข้าใกล้ท่าน้ำมากเท่าไหร่ทัศนียภาพรอบตัวก็ยิ่งเปิดกว้างขึ้นเท่านั้นต้นไม้ใหญ่เริ่มลดหลีกทางให้กลายเป็นความโล่งกว้างสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้คือภาพพาโนรามาที่งดงามจับตาท้องฟ้าสีครามที่มีเมฆสีขาวแต่งแต้มเล็กน้อยในช่วงฤดูร้อนของสวีเดนฟ้าจะใสและดูโปร่งกว้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุดผืนน้ำทะเลบอลติกที่ทอประกายระยิบระยับราวกับเพชรเมื่อต้องแสงแดดสีของน้ำทะเลในวันฟ้าใสจะสะท้อนเป็นสีฟ้าครามเข้มตัดกันอย่างรุนแรงแต่ลงตัวกับสีขาวของตัวพระราชวังที่อยู่ข้างหลังคุณเมื่อเดินต่อไปอีกหน่อยก้าวย่างของคุณจะเปลี่ยนจากพื้นกรวดมาเหยียบลงบนสะพานไม้ที่ยื่นเหยียดออกไปในทะเลเมื่อเดินมาจนถึงปลายสุดทางเดินคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ใจกลางระหว่างท้องฟ้าและผืนน้ำเสียงคลื่นลูกเล็กๆกระทบขอบฝั่งและต่อไม้ดังจังหวะสม่ำเสมอ
ลมทะเลพัดความเย็นฉ่ำและกลิ่นไอเกลือจางๆมาอาบผิวเมื่อหันหลังกลับไปมองคุณจะเห็นพระราชวังสีขาวหลังงามตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ริมขอบน้ำโดยมีฉากหลังเป็นแนวป่าทึบสีเขียวและเมื่อหันหน้าออกไปทะเลกว้างและฟ้าครามจะโอบล้อมคุณไว้ทั้งหมดเป็นการปิดท้ายการเดินชมที่เต็มไปด้วยความสดชื่นและตระการตาอย่างแท้จริงครับ